กับสวัสดีครับผมนะครับกับเกมบุกKUI ครับเล่นเกมกันเลยเกมนี้ชื่อว่าเกมอะไรก็ไม่รู้ขอเสียก่อนครับเล่นไงวะเอาไม่มีสอนเลยคือไรขอเติมไปเติมอะไรอะไรเอ้าไรวะไปเลยนี่กลัวเพิ่งรู้สต็อปเก็บไปนี่คือประตูจะยืนเพชรเหรอเฮ้ยใจเย็นเอาไปต่อไปไงต่อเดี๋ยวตีทางได้ปะตีทางไม่ได้แล้วไงวะออกไปใช่ไหมออกไปนะออกไปไปเอาทืบหรือว่าจะให้กระทืบตักเลวเลยใจเย็นไต่ทางได้ไหมไต่ทางไม่ได้กูดิโชกอ่อนว่ะสองอะไรมาคิดวิเคราะห์แยกแยะเนี่ยเดี๋ยวนะคิดวิเคราะห์แยกแยะแล้วเข้าใจไหมมาอะไรเนี่ยอะไรของมือวะอันนี้กระโดดอันนี้โอเคไปยังเหลือคิดวิเคราะห์แยกใจเย็นคิดวิเคราะห์แยกแยะไปเดี๋ยวเฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยคิดวิเคราะห์แยกเคลียร์ก่อนบอกอยู่เคลียร์ก่อนรับแล้วโอ้อ่อนวะลายวะโอเคคิดวิเคราะห์เอาเก็บเงินโอเคหมดแหละโอ้อะไรวะกระโดดสีเขียวจะไว้นี่เลยถามครับไป go really go ไปอีเหี้ยเปิดซีแรกอ๋อเดี๋ยวจะได้กุญแจก็ขอไว้ตีคิดที่เขาแยกแยะโอ้ยหลับยังหลับแล้วใช่ไหมสัตว์กูจะได้ไปคิดวิเคราะห์แยกแยะคิดเปิดซีแรกเปิดซีหลับแล้วโอ้อ่อนว่ะคิดวิเคราะห์แยกแยะอยู่สูไว้ดีนะอีกเช็ดเลือดโอ้ใจเย็นโผล่ไปไหนเช็ดเอาคิดวิเคราะห์แยกแยะตัดบ่ยัง
จะมาจะว่าจะคุยอะไรว่าสัตว์เขาฉากประกอบไปเลยประกอบฉากไอสัตว์ฉากประกอบบ้านเหรอโอเคไปโอ้ยเสียเวลาเลยคิดข้อแยกต่อ5 นาทีแล้วเอ้าจบแล้วอ๋อยังเหลือคิดวิเคราะห์แยกคิดวิเคราะห์แยกหมดแล้วโอ้อ่อนว่ะผ่านโอ้ลายว่ะอ่อนด่านที่2ต้อง8,000เลยเหรอให้260,000โอเคแต่ป้ายชุดใหญ่ฟิกกระพริบได้เปิดสิเฮ้ยเปิดสิเลยหรอเอาไงรับยังเข้าบ้านก่อนเผื่อมีอะไรว่าอะไรเผื่อมีอะไรวิเคราะห์แยกวิเคราะห์แยกใจเย็นด้วยไม่ใช่ใจเย็นสัตว์ปวดหัวเลยเอาคิดวิเคราะห์แยกต่อเลยครับโผประเด็นก่อนนะโหลดดีกว่าโอเครีบเปิดได้เข้าไปคิดวิเคราะห์แยกคิดวิเคราะห์แยกเอาโฆษณาไปละคือผมเป็นอะไรไม่รู้ครับโฆษณาขึ้นเลยคิดวิเคราะห์ฮะไม่อยากเลยโทษทีครับพอเรียกตายแล้วว่าจะวิเคราะห์สักหน่อยเป็นไม่ได้แล้วเนี่ยโอ้ลายวะคิดเอาเดี๋ยววิ่งก่อนคิดวิเคราะห์คิดเข้าไปละเกียรติดูเดินกับเพชรแยกทีเดียวกองนี้ทุบได้ทุบไม่ได้เหรอสัตว์โอ้เลขถามเว้ยนี่จะออกคิดวิเคราะห์แยกแยะตายซ้ำตายเลยเหรอคิดวิเคราะห์แยกแยะไอ้สัตว์ต่อกูจะเข้าคิดอะไรคิดแยกอะไรคิดวิเคราะห์แยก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 มาเลยติเลยล่ะสัตว์คิดวิเคราะห์แยกยาวคิดวิเคราะห์แยกเคลียร์ก่อนครับโอเคช่วยดูก่อนใช่ปะช่างแม่ก่อนแล้วก็คิดวิเคราะห์แยกเสียตังเอาตังโอเคช่วยไงโอเคมาได้ป่ะโอ้มาได้ดูว่ากูจะงูสัตว์โอเคคิดวิเคราะห์แยกต่อโอเคคิดวิเคราะห์แยกคิดวิเคราะห์จะรีบโหยิงพวกเวกว่าคิดวิเคราะห์แยกเลยเอาตายเลยวะเข้าบ้านแหละเลย
3ควรจะได้แทงกสุดาสีเกไปต่อโกไปที่โกวิเคราะห์แยกคิดวิเคราะห์แยกครับท่านอาจารย์เคยสอนผมไว้คิดวิเคราะห์โอ้โหไอ้เย็ดอีกเอาหรออย่าซ่าถ้าไม่ใช่ซ่าทุบโอ้ยทุบยากนะซ่าไปผมไม่ช่วยแล้วฮ่อมารับหน่อยมารับไปดิมาผ่านโอ้อะไรวะผมก็จะยากอ่อนวะเก็บเงินซื้อ8,000ซื้อได้แล้วจัดไปโอเคไปต่อไปอะปืนล่ะอ๋อปืนไปโอเคมาเฮ้ยอ๋อโอเคมันเป็นรูซี่เลยเฮ้ยเดี๋ยวเปลี่ยนปืนไม่ใช่ละอย่าใช่อย่างนี้เดี๋ยวยิงยักษ์เผยหมดยังโอเคหมดแล้วแม่งละว่ายิงโกงช่วยคนถูกขังดีกว่าไหมช่วยยักษ์เผยอ่ะสัตว์เจ้าโอ้ยคิดวิเคราะห์แยกแยะมาคิดวิเคราะห์แยกแยะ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 ไอ้เหี้ยมาดิเอาเด็กได้แค่นี้เด็กอย่าเลยไปต่อคิดโอ้จะเย็น2จุดเดี๋ยวแป้งโอ้โหวัดเด้โอ้อะไรวะมากูตายเว้ยเดี๋ยวอันตรายเฮียโอ้คือก็จะหมดแล้วคนเหรอเดี๋ยวพวกเป็ดพวกอะไรมึงอยากไม่จบใครจะบัดจะคุยอะไรกูวะปาเลยเหี้ยโอ้ใช้ไม่ได้วะออนโอเคไปต่อไปไปเลยโอ้โหผ่านละไปละเชี่ยไงไม่รู้เอามาดิไปละดูเล่นแล้วเข้าแล้วเอาเลยเฮ้ยพี่เจอพี่อ่ะพี่เจอพี่อ่ะเล่นยากอ่ะเล่นยากว่ะเพราะว่าโอ้โหได้ทุกของยากเลยตอนนี้เชี่ยว่าอุ้ยจะมวยจะคุยอะไรก็ว่าโหอะไรวะอ่อนวะโอเคที่กระโดด
นี่ก็ตีออกประตูได้โอเคมาเก็บให้มันจบนะเชี่ยกระโดดนี่ใช้เข่านะใช้เข่าต่อกระโดดไปจุบไปชุบโอ้ยรอคนบ้านฮะโอ้ชุบเอาโอ้ยตายอย่าเล่นเลยที่อย่าได้ครับอะไรครับคนของโดครับโดเลยจุดใหญ่ฟิกเกอร์เพนะเฮ้ยออกครับต่อตายโอ้ปากโอ้เกี่ยวไหมเอาไปเกี่ยวคิดวิเคราะห์แยกไม่แพ้ละกินน้ำแป๊บเลยนะสืดคิดวิเคราะห์แยกจะเอาโอ้ยไม่ยิงไปเข้าอ่ะเฮ้ยตีขาไม่อยากสักเราวะชักแหวกเลยดูโอเคติดคอแยกเลยมือกระโดดกันครับใครเขาวิ่งคุบไปละโอ้อะไรพวกมือวะโอ้ใช้ไม่ได้เลยปืนกูใช้เลยจะลูกไปหมดเลยอะแต่ว่าเพราะว่าต้องได้ซื้อลูกแน่นอนแหละตัวนี้ต่อตัวนี้จะผ่านวะนี่ก็18 นาทีแล้วนะโอ้เข้าประตูต่อโอเคเราค่อยมาเก็บดวงใจไว้เหมือนลอยเก็บก่อนของเก็บดอกได้แล้วไม่รู้ช่างมันโอ้ตีจ้าจะเอาโอ้อ่อนแอก็แพ้ปลายแล้วน้องนะโอ้อะไรของพวกมึงวะโอ้19 นาทีแล้วเอาไว้จะอะไรว่ามาเลยขัดเลยมาเขียอะไรนะชาวกันชัดดาผ่านด่าลูปอนรัวการที่ละจัดให้อีกด่านหนึ่งวันนี้15,000 ทูซี่ M16 ปืนยิงระเบิดเดี๋ยวใช่ไหมอ๋อนี่อาวุธเหรอซื้อมีดไปเทงเลยนะไปว่าเว้ยไปเทปซ่าสุดๆมีดอกท่าที่กระโดดใช่ไหมโอเคเดิม
กดสีแดงจะได้เป็นลัทธิไม่ดีว่ะกูลืมโอ้อะไรวะกูจะไม่มีบทเหรอเอ้ามีแค่นี้ให้กูเข้ามาเพื่อเฉยตายต่อคิดวิเคราะห์เดี๋ยวถอยก่อนครับถอยก่อนพวกไม่เยอะละเฮ้ยไม่ไหวละเลยโอ้ยเชี่ยโอ้โหเฮ้ยโดนลุงเฮ้ยของจริงวะเฮ้ยกูเจอของจริงเลยจริงเหรอเฮียอ่อนวะเข้าไปละนี่ละโหไรวะไม่เล่นลูกอะไรเลยวะสัตว์คิดวิโอ้ยลงได้นะลงมาสิลงมาเฮ้ยเยอะอ๋ออะไรวะหมดแล้วแล้วไงถ้าได้ซื้อไหวแล้วกูจะโกรธแม่งเลยอะไรวะมาร้อนเฮ้เอาพอกูลงมือจะให้กูขึ้นอะไรของพวกมึงวะคิดวิเคราะห์แยกแยะเลยล่ะคิดวิเคราะห์แยกแยะขยับจบเลยวะมาดิอ่อนวะโหเดี๋ยวเวลาไม่ได้วะกูจะทุบกล่องสักหน่อยเชื่อโอ้โหมาอย่างเท่โอ้มาแค่นี้ให้กูมาเพื่อเฮียอะไรโอเคไปต่อโอ้อะไรวะโอ้ครับดูพอเยอะถอยเอาคุยว่าสุดโดนใช่ไหมไปพอเปลืองเลยเปลืองเข้าใจไหมเราจะก่อนเลยไม่มีเวลามาเชี่ยอะไรเฮ้ยเชี่ยโหอะไรวะโอเคผมอาจจะไม่เล่นรอบครับก็ดูเกรี่ EP แรกถ้าพูดผิดประการใดก็ขอโทษสัตว์เฮ้ยเชี่ยปัดโอ้โหเจอตีแล้วครับว่าหาตีหรอไม่ได้เลยไปช่วยอีกเชี่ยตัวประกันอีกเดี๋ยวผู้จัดการเด็กแม่จะเฉยจะเจอครับท่านผู้ชม
เดิมว่าโอ้ยได้จังเลยโอ้หรือว่าจะเป็นผู้หญิงเอาเฮลวีพีเอาพี่อะไรเว้ยเลยไม่รู้ว่ะโอ้ได้ยากชิบหายไปกูเกลียดสุดเพราะไฟกับซอมบี้เลยเฮียเป็นตัวนี่ซอมบี้จะกะเฮียโบชิบหายคนเราก็ต้องเสาคนโอ้โหให้หลักไก่ดีเลยเลยคนล้มแล้วต้องเสาล้มแล้วก็ต้องเสาครับถ้าเห็นคนล้มภาพช่วยนะครับเสาแม่งเลยพูดเลยเราก็ต้องช่วยสิ